ว่าคิวเมงฉันกำลังดูดฝุ่นอยู่แนมไปเห็นเครื่องดูดฝุ่นก็เลยมาเฮ็ดคลิปซะเลยเฮ็ดลองเบิ่งเพื่อยอดวิวสิเป็นหลักร้อยล้านขนาดก็ทายเพดานที่ซื้อเขายังเป็นล้านก็เลยสิลองเฮ็ดคลิปดูดฝุ่นเบิ่งซะแล้วขนาดทายเพดานที่ซื้อยังวิวหลักล้านแล้วนี่ดูดฝุ่นมันต้องร้อยล้านละแม่เนาะจังใดคลิปนี้ก็ต้องร้อยล้านแน่นอน